เมื่อได้รู้วิธีฟังอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะก็มาจดให้ถูกต้องกันเลยค่ะมีวิธีการดังต่อไปนี้นะคะอันดับแรกอย่าพยายามจดทุกสิ่งที่ผู้พูดนะคะเป็นเพราะว่าไม่ใช่ทุกสิ่งที่กล่าวมามีความสำคัญนะคะทางที่ดีก็คือฟังให้เข้าใจแล้วก็จดสรุปนะคะไม่ได้จดเนื้อหาทุกอย่างนะคะขั้นตอนที่1อย่าเขียนข้อเท็จจริงทั้งหมดจดเฉพาะข้อสรุปนะคะคือต้องฟังทำความเข้าใจก่อนแล้วคุณก็จดอาจจะจดเป็นข้อสรุปของคุณเองหรือเป็นคำถามคำตอบโดยสรุปก็ได้นะคะแล้วแต่วิธีของคุณนะคะในขั้นตอนที่2นี้ก็คือใช้ปากกาสีค่ะวิธีนี้ก็จะช่วยให้คุณจำบันทึกย่อของคุณได้ด้วยสายตาด้วยนะใช้สายตาเข้าช่วยเช่นเขียนคำถามนะคะเป็นสีแดงนะคะใช้คำจำกัดความที่ได้ฟังมาเขียนด้วยสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ข้อสรุปเป็นสีเขียวเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องพกปากกาสีไว้พอสมควรแล้วคุณก็ต้องทำตามนั้นตลอดนะคะว่าสีนี้ต้องหมายถึงอันนี้สีนี้หมายถึงอันนี้สีนี้หมายถึงอันนี้แล้วแต่คุณเลยว่าจะคุณชอบตั้งให้สีไหนเป็นอะไรแล้วก็ทำตามนั้นนะคะขั้นตอนที่3ค่ะตรวจสอบบันทึกของคุณใช้เวลาอย่างน้อย10นาทีในการจัดระเบียบบันทึกหลังเลิกเรียนค่ะนี่มันคือยังไงคะคือว่าเวลาคุณไปฟังอาจารย์บรรยายเลคเชอร์เสร็จเรียบร้อยปุ๊บคุณก็ใช้เวลาต่อจากนั้นเลยนั่งเช็คที่คุณจดเลคเชอร์มาดูว่ามันขาดตรงไหนต้องเติมอะไรต่างๆก็รีบทำซะในขณะที่คุณยังพอมีเวลาแล้วคุณก็ยังจำได้สดๆร้อนๆนะคะถ้าคุณทิ้งไว้เฉยๆผ่านไปหลายวันคุณกลับมาดูคุณจำไม่ได้แล้วคุณเสียหายข้อนี้ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะหลังเลิกเรียนมานั่งเช็คดูว่าเราต้องเติมอะไรอีกบ้างจัดการทำซะให้เรียบร้อยไปเลยนะคะหากคุณต้องการทดสอบว่าคุณเนี่ยเรียนรู้เรื่องหรือเปล่าก็ลองทดสอบเลยลองสอนเนื้อหาให้เพื่อนๆร่วมชั้นเรียนนะคะดูว่าคุณเนี่ยเรียนรู้อะไรจริงหรือไม่หัวข้อถัดมาค่ะคือ types of listening นะคะมันคือประเภทของการฟังค่ะในที่นี้จะนำเสนอทั้งหมด4ประเภทดังนี้นะคะประเภทแรกเรียกว่า appreciative listening มันคือการฟังอย่างซาบซึ้งนะคะฟังก็คือฟังแล้วเราก็รู้สึกชื่นชมอย่างเช่นเราไปฟังเพลงฟังบทกวีฟังข้อความที่สร้างแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้นะคะคุณฟังสิ่งเหล่านี้เพื่อชื่นชมในสิ่งที่คุณได้ยินโดยไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นกับคุณเลยฟังเพื่อประโยชน์ความสุขอกสุขใจของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเราควรฟังอย่างซาบซึ้งให้เพียงพอนะคะเพราะว่าการฟังชนิดนี้เนี่ยมีคุณค่าในการบำบัดรักษาด้วยค่ะนะเวลาคุณเครียดตอนนี้คุณไปฟังเพลงใช่ไหมนั่นแหละค่ะคุณไปทำ appreciative listening นะคะฟังอย่างซาบซึ้งค่ะต่อมาเป็นการฟังชนิดที่2เรียกว่า comprehensive listening อันนี้คือการฟังเพื่อความเข้าใจนะคะหรือ informational listening คือการฟังเพื่อเก็บข้อมูลค่ะคือเมื่อเวลาที่เราไปฟังเนี่ยฟังเพื่อทำความเข้าใจเพื่อจะเรียนรู้เพื่อจะซึมซับเนื้อหาฟังเพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเช่นทุกครั้งที่คุณไปฟังครูบาอาจารย์คุณพูดนั่นแหละไปฟังเลคเชอร์ทุกชนิดทุกประเภทแต่เรียนรู้อะไรนั่นแหละคุณก็ฟังเพื่อทำความเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ค่ะนะคะส่วนสำคัญของการฟังอันนี้ก็คือความสามารถในการแยกแนวคิดหลักออกจากประเด็นย่อยและรายละเอียดนะคะถ้าแยกได้เราก็สามารถจะจดบันทึกได้ว่าอะไรคือประเด็นหลักอะไรคือประเด็นย่อยและอะไรคือรายละเอียดค่ะอันถัดมา emphatic listening นะคะอันนี้คือการฟังอย่างเข้าอกเข้าใจนะคะมันคือยังไงคะมันคือเวลาที่คุณรับฟังเพื่อเอาใจใส่นะคะแสดงความเห็นใจเช่นเวลาที่เพื่อนคุณมาฟังมาปรึกษาคุณฟังเนี่ยนะคะเพื่อนมาบอกว่าโอ้ยเรามีความทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้คุณก็ตั้งใจฟังเหมือนนักบำบัดเลยอันนี้ฟังเพื่อเชื่อมต่อรับฟังอารมณ์ของผู้พูดนะคะ
เวลาที่นักบรรบัดเขาทำแบบนี้คุณก็ทำแบบนี้กับเพื่อนคุณใช่ไหมช่วยฟังเวลาเพื่อนคับข้องใจเหนื่อยใจอะไรคุณรับฟังนะคะเมื่อเรากำลังคุยกับเพื่อนและคนคุยให้เราฟังเนี่ยนะเราก็ต้องเชื่อมต่ออารมณ์ของเขามีความทุกข์มาเราก็นะรับฟังไว้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเราก็ช่วยฟังให้เขาผ่อนคลายความทุกข์นะคะหรือเขามีความสุขมาเขาอยากจะแชร์แฮปปี้จังเลยเราก็นะไปฟังช่วยเขานะเขาจะได้มีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วยอะไรแบบนี้นะคะนี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะเก่งในเรื่องนี้นะคะอันสุดท้ายการฟังประเภทที่เรียกว่า critical listening การฟังอย่างมีวิจารณญาณค่ะคือการที่รับฟังแล้วเราก็กลั่นกรองข้อความนะคะเช่นเวลาที่มีคนมาพูดโน้มน้าวใจนะคะให้เราทำอะไรหรือว่าจะมาขายของอะไรให้เราก็ตามทีนะคะคนเหล่านี้ก็จะเลือกพูดในส่วนที่เป็นประโยชน์กับตัวเขานะคะเราก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะว่าเขาพูดอะไรเขาไม่พูดอะไรเขามีข้อโต้แย้งอะไรมีเหตุผลดีเปล่ามีเหตุมีผลไหมนะคะแล้วรายละเอียดที่เขายกมาอ้างเนี่ยมันคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีความใส่ใจในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งสำคัญที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันคือยังไงไม่เช่นนั้นคุณจะตกเป็นเหยื่อคำโฆษณาแล้วต้องมาเสียเงินในเรื่องที่ไม่จำเป็นค่ะเรามาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะเรื่องสุดท้ายในยูนิตนี้ก็คือ How to improve your English listening skills in 5 easy steps ค่ะวิธีปรับปรุงทักษะการฟังภาษาอังกฤษของคุณในขั้นตอนง่ายๆ5ขั้นตอนได้แก่ Step 1 Listen to the audio ขั้นตอนที่1ก็คือฟังเสียงค่ะฟังนะคะขั้นตอนที่1นี่ฟังอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากเลยฟังจับประเด็นฟังอย่างเดียวนะคะต่อมา Step 2 Listen again and pick out the 5 W's who when where what and why นะคะขั้นตอนที่2นี่ก็คือลองฟังอีกครั้งหนึ่งและก็นี้ก็เลือก5คำถามนะคะจากสิ่งที่เราฟังทั้งหมดเลือกคำถามออกมาเนื้อหาเนี่ยใช้คำถามตัวนี้เป็นคำถามแล้วก็คำตอบก็คือจากที่เราฟังนะคะได้แก่ถามว่าใครเมื่อไรที่ไหนอะไรและทำไมนะคะ Step 3 Listen again and write down the new vocabulary words and find their meaning ขั้นตอนที่3นี่ก็คือเปิดฟังอีกสักทีนึงนะแล้วทีนี้ไม่ได้ฟังเปล่าๆเขียนคำศัพท์ใหม่ๆออกมามีคำนี้นะเขียนแล้วยังไงต่อค้นหาความหมายค่ะ Step 4 Listen and repeat what is being said ขั้นตอนที่4ก็คือฟังและทำซ้ำนะคะที่คุณพลาดไปเมื่อกี้ทำซ้ำอีกทีได้และสุดท้าย Step 5 Listen one more time ขั้นตอนที่5ก็คือฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะเก็บประเด็นให้ครบถ้วนเลยทันนี้นะคะเมื่อใช้ขั้นตอนเหล่านี้คุณก็จะสามารถพัฒนาทักษะการฟังภาษาอังกฤษของคุณได้นะคะและมั่นใจในความสามารถทางภาษาอังกฤษของคุณมากขึ้นค่ะลองใช้ขั้นตอนเหล่านี้ฝึกบ่อยๆคุณจะสามารถพัฒนาทักษะการฟังภาษาของคุณเพื่อเป็นพื้นฐานในการฝึกพูดต่อไปค่ะสำหรับยูนิตแรกเราก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะจากนี้ไปก็ทำข้อสอบท้ายบทค่ะถ้าตั้งใจเรียนมาเต็มที่ข้อสอบก็ไม่น่าจะยากนะคะขอให้ตั้งใจสอบเพื่อจะได้เก็บคะแนนดีๆไว้สอบผ่านวิชานี้นะคะ